สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้อยู่ในคอนเทนต์รีวิวตัวละครนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ผมค่อนข้างตัดสินใจอยู่นะว่าจะรีวิวดีไหมเพราะว่าตัวมันไม่มีอะไรเลยนะครับผมใช้คำว่าไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่ามีน้องๆหลายคนที่อยู่ในองค์กรเนาะทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะครับก็ถามมาเหมือนกันนะว่าตัวละครนิชิกิเนี่ยคุ้มค่าที่จะลงทุนไหมนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็คงเข้าใจได้แหละว่าตัวมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับ นอกจากการที่ห้อยกับ CP นอกนั้นคือแบบมันไม่จำเป็นเลยนะครับต่อให้คุณเป็นเมนอันเทคุเนี่ยผมมองว่าก็ไม่จำเป็นอยู่ดีนะเรามาเริ่มที่ตัวละครกันก่อนนะครับมาอ่านสกิลกันก่อนเนาะพลังเนี่ยเราเห็นแล้วเนาะเพราะว่าริชิกิเนี่ยพลังค่อนข้างสูงนะครับ CP นี่คือสูงมากเนาะท็อป5กับท็อป7เลยนะครับผมสูงมากนะครับเราเริ่มกันที่บอลก่อนเลยบอลเนี่ยมีผลทั้งยืนหลังแล้วก็จับมือนะครับผมคือเมื่อตัวละครฝ่ายเราตายเนี่ยไม่ได้ระบุด้วยนะว่าเป็นฝ่ายไหนไม่ได้ระบุแท็กเนาะจะทำให้ดาเมจสกิลแอคทีฟ1ครั้งถัดไปของฝ่ายเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 2.5 นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราดูดเลือด 2.5 สูงสุดก็คือ 7.5 เนาะเอาง่ายๆคือต้องมีเพื่อนตายนะครับผมแล้วก็เมื่อเริ่มรอบเทิร์นที่3ของฝ่ายเราเนี่ยจะทำให้ฝ่ายเราเนี่ยโดนดาเมจน้อยลง 4% นะครับมันเป็นตัวยื้อเนาะนิชิกิอันนี้คือมันเป็นตัวยื้อนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปสักคลิปหนึ่งนั่นแหละเพราะว่าตัวละครอันเทคุเนี่ยตอนนี้มันพยายามออกแบบมาให้เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็คือกลับไปเก่งในเทิร์นที่2 3 4ไปเรื่อยๆเนาะไม่ใช่เก่งเทิร์น1แล้วนะครับผมโอกาสที่จะเก่งเทิร์น1เนี่ยมันน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับแท็กอื่นเนาะภาษีแท็กของอันเทคุเนี่ยมันลดลงไปนะครับในการเก่งที่แท็ก1นะครับผมไม่ใช่แท็ก1เทิร์น1เนาะการเก่งเทิร์น1เนี่ยมันลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับเราเริ่มกันที่สกิลแอคทีฟนะครับผมก็คือตี1เป้าหมายนะครับฝุ่นขั้นยอดเนาะฝุ่นขั้นยอดเนี่ยจะทำให้แพสซีฟของเป้าหมายหมดอายุหมายความว่าตัวมันจะคล้ายๆอาริมาแดงก็คือตีแล้วสามารถใบ้แพสซีฟอีกฝ่ายได้นึกออกไหมสามารถใบ้แพสซีฟได้แต่ว่าเป็นตีเดี่ยวนะแล้วก็เมื่อผู้ถือเนี่ยถูกโจมตีด้วยสกิลแอคทีฟนะจะทำให้เป้าหมายได้รับดาเมจเพิ่มขึ้น 7%สูงสุดก็คือ3ครั้งนะครับก็คือใครที่น่าจะเป็นตัวที่นิชิกิโดนตีนะครับผมเพราะจะทำให้เป้าหมายเนี่ยโดนดาเมจแรงขึ้นนะครับมองว่ามันไม่ได้เก่งเลยแค่อ่านสกิลแอคทีฟก็ไม่เก่งแล้วนะฮะบางตัวเนี่ยแอคทีฟเก่งแพสซีฟไม่ดีแต่ตัวนี้เปิดมาเลยก็คือแอคทีฟไม่ดีเพราะฉะนั้นแพสซีฟต้องดีนึกออกไหมอันนี้เป็นข้อที่1เลยนะมีดีแค่ใบแพสซีฟศัตรูแต่เป็นตีเดี่ยวคือถ้าตีหมู่เนี่ยมีประโยชน์แต่ตีเดี่ยวเนี่ยมันไม่มีประโยชน์แล้วในเมตานี้ผมมองว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วบางคนบอกอาจจะมองว่าเอาไปใบนี่ใบฮิเดะหรือใบโนโรแต่คำถามคือถ้าคุณไม่ได้เปิดก่อนก็เท่านั้นเลยนะครับซึ่งอันเทคุเนี่ยCP มันสูงก็จริงแต่ว่าหลายๆตัวเนี่ยมันตกเมตาไปแล้ว CP มันน้อยไปแล้วนะครับผมซึ่งตัวมันเนี่ยดูเหมือนว่าจะออกแบบมารองรับตัวที่จะมาในอนาคตแต่เผอิญว่าสล็อตในการเล่นอันเทคุเนี่ยผมมองว่ามันมีที่เต็มหมดแล้วนึกออกไหมมันไม่มีที่ให้นิชิกิลงนะครับลองนึกตัดภาพตามผมเนาะ4ตัวหน้านะครับจะเป็นคานิกิ1ปีแน่นอนล็อกเลยแล้วก็โทกะปีใหม่นะครับแล้วก็โทกะเฟรมวิงนี่มันล็อก3ตัวแล้วเห็นไหมแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นโทกะ1ปีข้างหลังก็ล็อกแล้วเท่ากับว่าเราจะมีสล็อตว่างแค่ข้างหน้า1สล็อตซึ่งไอ้สล็อตที่ว่างนั้นเนี่ยมันดันมีฮินามิมาต่อไงครับคือฮินามิเนี่ยเก่งจากที่อ่านสกิลนะคือเก่งนะครับฮินามิที่จะมาเนี่ยก็คือเทศกาลดอกไม้เนาะค่อนข้างที่จะเก่งนะครับทีมอึดแน่นอนอึดแบบอึดเลยนะครับถ้าเทียบกับนิชิกิแล้วฮินามิดีกว่าเยอะกลายเป็นว่านิชิกิเนี่ยมันก็โดนฮินามิเบียดตกงานออกไปนึกออกไหมกลายเป็นว่าหน้าที่ของมันเนี่ยจะเหลือแค่จับมือนะครับซึ่งจับมือเนี่ยถ้าจะทำมาเพื่อจับมืออันเทคุเนี่ยโอเคเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอึดเนาะนะเราจะมาอ่านแพสซีฟกันนะครับผมเอฟเฟกจับมือเนี่ยอยู่ที่0 ดาวเลยนะครับผมก็คือมีผลหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยืนหน้าขออภัยครับไม่ว่าจะเป็นยืนหลังหรือจับมือนะครับมีผลทั้ง2ที่เนาะเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยจะทำให้ฝ่ายเราเนี่ยได้รับเอฟเฟกต้อนรับ3อันนะครับแล้วก็เมื่อเริ่มรอบฝ่ายเรานะเมื่อกี้เริ่มต่อสู้เมื่อรอบฝ่ายเราเนี่ยจะทำให้ฝ่ายเราที่มีเอฟเฟกต้อนรับเนี่ยลบไป1อันเนาะแล้วก็ได้รับขวัญใจพุ่งสูง1อันนะครับต้อนรับก็คือเพิ่ม HP ครับเพิ่มแม็ก HP 3%แล้วก็อัตรารื้อฟื้น3%ก็คือเพิ่มอย่างละ9เนาะขวัญใจเนี่ยก็คือเหมือนอย่างที่เราบอกกันนะครับเน้นยื้อเนาะ
เทิร์นหลังๆนี้จะแรงนะครับก็คือเพิ่มดาเมจที่สร้าง 5% คีย์ดาเมจ 6% นะครับถ้าเทิร์นที่3นะครับก็คือลบครบทุกอันเนาะลบครบทุกอันเนี่ยก็จะเพิ่ม15%เลยนะครับแล้วก็ 18%นะเห็นไหมมันจะไปกิ่งเทิร์นที่3เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับมันไม่ใช่แบบเหมือน RO เหมือน CCG ที่แบบเทิร์น1เทิร์น2ตกยับเนาะมันจะกลับไปเป็นแบบเมื่อก่อนเน้นยืนถ้าถึงเทิร์นที่3แล้วเนี่ยเป็นสนามของเขาแล้วนะครับต่อไปนะครับเอฟเฟกต์1ดาวนะครับเมื่อเริ่มต่อสู้จะทำให้เพิ่มเบสสแตทอันเทคุฝ่ายเรา 16%แม็กซ์พีเพิ่มขึ้น 8% แล้วก็ฝ่ายเราเนี่ยได้รับโล่นะครับเท่ากับ 15% ของตัวนิชิกินะครับน่าจะตัวของตัวนิชิกิเนาะแปลไทยนะครับ1เทิร์นนะครับไม่มีอะไรเลยนอกจากแจกจ่ายบัฟสแตทพื้นฐาน 16% อันนี้คือข้อดีมองว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะก็คือมันเป็นการเพิ่มเบสสแตทที่เป็นก้อนนะครับก็คือ 16%ที่ผ่านมาเนี่ยจะเน้นการเพิ่มแบบทีละเล็กทีละน้อยเนาะเพิ่มแบบ 4% 4ตัวรวมกันเป็น 16% แต่อันนี้ก็คือเพิ่มก้อนเดียวเลย 16% อันนี้ก็คือถือว่าเป็นข้อดีหนึ่งในข้อดีแล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าเทียบกับข้อเสียแล้วมันเยอะกว่านะครับต่อไปเอฟเฟกต์3ดาวนะครับเมื่อสิ้นสุดรอบของเรานะครับจะทำให้ฝ่ายเราเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์ความสามารถอัพขั้นนะครับสูงสุด3ครั้งหากในรอบนี้เนี่ยตัวเองใช้สกิลแอคทีฟนะครับจะทำให้ HP ของฝ่ายศัตรูลดลง 15% ความสามารถอัพขั้นคืออะไรก็คือเพิ่มความสามารถพื้นฐาน 4% ป้องกันคริ 5% อัตราดูดเลือด 8% นะครับก็คือเน้นอึดเห็นไหมเพิ่มความสามารถพื้นฐานเพิ่มป้องกันคริเพิ่มอัตราดูดเลือดเน้นยืนให้ไหวนะครับตัวมันออกแบบมาเพื่อให้อันเทคุเนี่ยเน้นยืนไหวใช้คำนี้แล้วกันเน้นยืนไหวนะแต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าเทียบกันกับฮินามิดอกไม้ที่จะมาแล้วเนี่ยฮินามิดอกไม้เนี่ยเก่งกว่าเยอะเลยนะครับเก่งกว่าเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่มันก็เลยตกเนาะเฟรมวิงต้องมีนะครับต้องมีตัวแทงต้องมีตัวลดดาเมจต้องมีตัวยู่เนาะเพื่อที่จะไม่ให้ทีมเราตายเร็วนะครับมีคานิกิเป็นตัวดาเมจแล้วก็มีตัวโทกะเป็นตัวเปิดเทิร์นเห็นไหมคือสล็อตมันเต็มแล้วนะครับคือถ้าจะแทนเนี่ยมันต้องเลือกที่จะแทนคานิกิหรือโทกะซึ่งถ้าแทนอย่างนี้ดาเมจมันจะขาดนึกออกไหมดาเมจมันจะขาดนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีที่ให้มันลงเล่นจริงๆนอกจากจะไปจับมือเนาะแต่คำถามคือถ้าเราไปจับมือแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็มีแสงมืดหลายตัวอยู่แล้วซึ่งแสงมืดเนี่ย CP มันเยอะแล้วเราก็ปั้นมาตั้งแต่แรกทำให้พลังเนี่ยมันจะเยอะนะครับในการจับมือการที่จะเอานิชิกิไปจับเนี่ยเราก็ต้องปั้นนิชิกิสุดเนาะย้ายเซลล์ใส่ย้ายเซลล์ที่ดีมาใส่ศักยภาพลุ้งเพื่อที่จะให้มันเพิ่มสเตตให้เยอะที่สุดเพิ่มใส่แท็กติกดีๆให้มันเห็นไหมครับว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะมากกว่าจะเอาไปจับมือแบบเห็นผลได้นะครับซึ่งสกิลการจับมือเมื่อกี้เราอ่านไปแล้วเนาะอันแรกเนี่ยก็คือเน้นทำให้ยืนให้ได้แล้วก็ไปแรงเทิร์นหลังนะครับต่อไปมาดูเอฟเฟกต์อัพดาวกันนะครับเราจะดูเฉพาะเอฟเฟกต์ที่มีเอฟเฟกต์จับมือเนาะอันนี้เอฟเฟกต์จับมือนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะทำให้ได้รับดาเมจน้อยลง 5% นะครับอันนี้คือเอฟเฟกต์จับมือมีอะไรไหมมีอันนึงไหมอันนี้ครับมีเพิ่มครีดาเมจนะครับ 10% เฉพาะใน PVP นะเห็นไหมคือถ้าเรื่องของดาเมจเนี่ยถ้าเรื่องของดาเมจอย่างเดียวนะผมมองว่าตัวห้อยโตเนี่ยเป็นตัวจับมือของดาเมจที่ดีกว่านึกออกไหมดีกว่าเพราะว่าห้อยโตเนี่ยมันแรงเลยนึกออกไหมมันไม่ต้องมาแบบรอเวลารอเทิร์นนะฮะแต่ว่าที่ห้อยโตจะแพ้เนี่ยก็จะมีแพ้ในเรื่องของ CP กับความอึดเนาะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ขอสรุปคร่าวๆก่อนที่จะไปเทสให้ดูเนาะก็คือส่วนตัวเนี่ยมองว่าไม่ได้จำเป็นต้องมีขนาดนั้นนะครับถ้าใครเป็นเมนอันเทคุแบบเมนอันเทคุเล่นอัพแต่อันเทคุอย่างเดียวเลยเนี่ยตัวมันสามารถทำ6ดาวได้แต่ถ้าใครไม่ใช่เมนเลยเป็น RO CCG หรือไม่มีมังกรก็ตามเนี่ยไม่ต้องเปิดครับมันไม่มีที่ให้ลงเก็บตั๋วเก็บอะไรไว้รอฮินามิดีกว่านะครับคุ้มกว่าเยอะนะส่วนตัวที่เราจะรีวิวเนี่ยก็คือขอบเขตก็อัพแค่9นะครับอัพสุดเนาะสุดสำหรับไม่ใช้หินเขียวนะครับเซลล์เราก็ใส่เป็นเซลล์ปกติเลยนะครับศักยภาพเราไม่ใส่นะครับผมไม่ใส่เลยนะส่วนแท็กติกก็เราใช้เป็นแท็กติกแดงเอามาห้อยเนาะเพื่อเพิ่ม CP นะครับแล้วที่เหลือก็เป็นแท็กติกปกติเนี่ยห้อยใส่อันเดียวกับห้อยโตเลยเห็นไหมอันเดียวกันเบ๊ะฮะเดี๋ยวเราจะลองไปเทสในตีกระต่ายดูนะครับผมคือตัว PVP เนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าเทสหรอกแต่ว่าจะพยายามลองเทสให้ดูแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกระต่ายกันก่อนครับผมไปกันเลยมาครับก็อยู่ในหน้าตีบอสกระต่ายนะครับผมโดยทีมที่เราใช้เนี่ยเป็นทีมนี้เนาะไม่มีองค์กรแล้วก็ตัวแปลก1ตัวนะครับผมเราใช้อุตะฟ้าเพราะว่าเรามีเซลล์นะครับเ
เรามี2เซลล์เนาะเพื่อเอามาบูตดาเมจแล้วก็ลบการ์ดไม้ตายทิ้งนะครับมันกิกะเนาะการ์ดพลังงานนะครับแล้วก็เราใช้ลิเศษแดงเพื่อที่จะทำให้ตัวของหลังจากฮิเดะใช้เนี่ยอูตามันจะกลายเป็นขั้น2นะครับแล้วก็จะได้อัพทั้งมือทันทีเนาะเพื่ออัพง่ายแหละง่ายเพื่ออัพการ์ดง่ายๆนะครับถ้าไม่มีลิเศษก็เป็นตัวสีแดงหรือมันก็ตัวจูโซมีดก็ได้นะครับจูโซปามีดก็ใช้ได้นะครับใช้กับบอสกระต่ายได้ดีเลยนะครับผมเนาะประมาณนี้แล้วก็เราเอาห้อยโตะมาห้อยตัวของนิชิกิเพื่อเพิ่มดาเมจนะครับผมไปเราปัดเทสกันเลยนะฮะเราพยายามให้การ์ดตัวฮิเดะเนี่ยเป็นขั้น3ไวๆนะครับเพื่อที่จะบัฟได้เต็มประสิทธิภาพโอเคอย่างนี้คือการ์ดสวยเลยนะครับผมก็เราจะใช้ฮิเดะขั้นนี้ก่อนเนาะแล้วก็อุตะนะครับแล้วก็ฮิเดะถูกแล้วแล้วก็ตัวของรีเซ็ตไปประมาณนี้เราพยายามจะเก็บการ์ดตัวของนิชิกิไปใช้เทิร์นที่3เป็นต้นไปนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะแต่ถ้าการ์ดมันเยอะเนี่ยก็ใช้ตั้งแต่เทิร์น2ได้นะครับแล้วก็เรามีอุตะคอยเคลียร์การ์ดพลังงานเนาะมันลกมือนะครับมี2สแต็กนะครับก็สามารถใช้ฮิเดะใบ1ได้นะครับใช้หมดเลยพยายามเอาลิเซตีเพื่อแปะดีบัฟเนาะให้เยอะที่สุดนะครับต่อไปนี้เราจะเริ่มใช้นิชิกิตีแล้วนะฮะบัฟโซ่นี่ก็คือเป็นบัฟที่ใบ้แพสซีฟเนาะใบ้แพสซีฟของตัวละครนะครับคือสังเกตว่าพอใช้นิชิกิตีเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยนะเหมือนกับว่ามันจะน่าจะใบ้ไอตัวของลดดาเมจนี้ด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นดาบ2คมนะครับขึ้นไหมไม่ขึ้นขึ้นอันนี้คือเป็นสตันเนาะมันไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมนั่นแหละคือเป็นไซส์ที่ว่าทำไมเราควรเอาลิเซตตัวแดงตัวอื่นมาตีก่อนเนาะเพื่อที่จะทำให้มันขึ้นเยอะที่สุดนะครับแบบนี้เลยนิชิกิไปไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะครับใช้ลิเซตจริงๆถ้าเมื่อกี้ไม่อยากเสี่ยงดวงก็ใช้รีเซ็ตก่อนได้นะครับเพื่อจะให้นิชิกินี่เป็นขั้น3แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะนี่ประมาณนี้นะครับน่าจะเกือบ3 ล้านได้อยู่8ประมาณนี้นะครับผมวิธีการตีคร่าวๆสำหรับตัวของบอสกระต่ายนะครับผมก็2 ล้าน 8เนาะคือต้องบอกก่อนว่าบอสรอบนี้เนี่ยผมแทบไม่ได้หาทีมเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่านิชิกิเป็นตัวที่น่าเบื่อมากนะครับ CP เยอะจริงจับมือได้อึดจริงแต่ว่ามันก็สำหรับเมนอันเทคุนะครับซึ่งตัววิลเลียมเนี่ยเขาอวยอันเทคุแต่ส่วนตัวผมไม่ได้อวยอันเทคุอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือเล่นได้แหละตัวที่ชอบแท็กที่ชอบสุดก็คือไม่มีองค์กรนะครับแต่ว่าวิลเลียมเขาชอบอันเทคุที่สุดเนาะก็เขาก็จัดมา3Sแล้วอย่างที่บอกไปในพาร์ทแรกนั่นคือแนะนำตัวนะครับผมมองว่ามันไม่จำเป็นเลยนะครับผมคือถ้าใครเพชรเหลือทรัพยากรเหลือนะครับอยากจะเปิดหาที่อัพพรสวรรค์อันนี้คุ้มนะครับตัวละคร6 ดาวทุกตัวอัพหาที่อัพพรสวรรค์แลกกับเพชรกับตัวที่เสียไปยังไงก็คุ้มนะครับแต่ว่าเราต้องดูด้วยนะว่าตู้ต่อไปเนี่ยเป็นตู้อะไรจะได้วางแผนการใช้เพชรถูกเนาะอย่างตู้ต่อไปเนี่ยไม่มี2เคสก็คือไม่เอโตะฉลองดาวน์โหลดแล้วก็ฮินามินะครับซึ่งถ้าเป็น2ตัวนี้เนี่ยใครเป็นเมน RO ก็ต้องเก็บเพชรไว้รอเอโตะเนาะแต่ถ้าใครเป็นเมนอันเทมันก็ต้องเก็บเพชรไว้รอฮินามิเพราะฮินามิมันเก่งกว่าและนิชิกิเนี่ยมันดันเป็นเคสเดียวกันกับที่ว่าตัวละครซ้ำแท็กกับฮินามินึกออกไหมเพราะฉะนั้นแท็กอันเทใครเป็นเมนอันเทคุแล้วไม่ได้เติมหรือทรัพยากรน้อยเพชรน้อยนะครับที่สุ่มน้อยมันก็ต้องเก็บไว้รอสุ่มตัวที่เก่งกว่านึกออกไหม CCG นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับไม่สุ่มอยู่แล้วนะทั้ง2ตัวเลยเก็บยาวๆนะครับ CCG เนี่ยมีโอกาสที่เขาเรียกอะไรนะ
มีโอกาสที่จะปั้นนิจิกิได้เยอะที่สุดเพราะว่าตู้ต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่ตู้ของ CCG เนาะมันจะสามารถเปิดเพื่อหาทรัพยากรได้นะครับแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แท็กของตัวมันเองเปิดมามันก็เขาบางคนเขาก็ไม่รู้จะเปิดมาทำอะไรเพราะตัวห้อยเนี่ยเขาก็ใช้ตัวแท็กตัวมันเองมาห้อยมันก็ดีกว่านะครับเพราะว่ามันปั้นหลังบ้านไปเยอะเนาะปั้นฟิล์มปั้นอะไรพวกนี้มาเยอะพอมาห้อยเนี่ยพลังมันก็เยอะนะครับการที่จะมาฝืนอีกแท็กหนึ่งแล้วมาห้อยเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนักมากนะครับแต่ถ้าใครบ้านโตแล้วนะใครมองว่าบ้านโตแล้วผมมองว่าการที่จะเปิดหา6 ดาวเนี่ยยังไงก็คุ้มนะครับได้ทรัพยากรได้อะไรมันคุ้มที่จะลงทุนแต่ถ้าใครไม่ได้บ้านโตเลยบ้านแบบยังไม่1,400,000เลยผมมองว่าเปิดไม่คุ้มนะครับ1,400,000นิดก็ไม่คุ้มเพราะเดี๋ยวนี้1,400,000เริ่มเยอะแล้วเนาะ1,400,000ขึ้นมานิดหน่อยก็ไม่คุ้มอ่ะแต่ถ้าแบบกำลังจะขึ้น1,500,000 1,450,000ขึ้นนะ1.45ขึ้นเนี่ยก็คุ้มแหละนะเพราะว่ามันได้ทรัพยากรด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเทสใน PVP คร่าวๆนะถ้าเป็นไปได้นะครับผมไปขออนุญาตตัดคลิปครับก็มาอยู่ในหน้าเทสกับคนนะครับผมคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ไปเทสที่ RTA มาแล้วนะครับแต่ไม่มีใครสู้แล้วกดยอมหมดนะมันยากเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย RTA มันหมดเวลาไปแล้วนะครับมันเลยบ่ายโมงมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเทสกับ ID พี่อ๋องครับองค์ชายเนาะก็เราจะเทสกับตัวของอายาโตะนะครับคือเมื่อกี้เนี่ยผมลองเทสเป็นหมู่แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันใบไม่ติดนึกออกไหมไม่รู้ว่าจากแพสซีฟตัวไหนเนาะแต่ว่าถ้าตัวเดียวเนี่ยเราเทสแบบตัวเดียวก่อนนะครับถ้าเราตีตัวเดียวเนี่ยมันก็จะใบโอกาสอายาโตะจะตายก่อนไหมเราตีแล้วก็จะขึ้นเป็นลูกโซ่นะเห็นไหมแล้วเป็นลูกโซ่แล้วก็เวลาอายาโตะตีมาเนี่ยก็จะไม่ตีตามไม่ไล่ตีจะไม่ไล่ตีเพราะว่าโดนระงับเอฟเฟกต์นะครับแต่เดี๋ยวเราจะลองจัดทีมให้ไอดีองชายเนี่ยเขาเป็นฟูลทีมนะเป็นฟูลทีมเราจะดูว่าถ้า ID พี่เขาเป็นฟูลทีมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่ค่อยต่างจากปกติสักเท่าไหร่นะครับก็คือเป็นอันเทปกตินี่แหละอันเทเดินดินกินข้าวแกงทั่วไปนะครับก็อันนี้มาเสร็จแล้วเราไม่ใส่ตัวห้อยเนาะที่เกียจใส่นะครับเล่นคนเดียวเดี๋ยวเราจะลองตีอายาโตะเหมือนเดิมดูนะครับคือก่อนหน้านี้ผมได้เทสแล้วแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงตีไม่ติดโซ่นะครับไม่ติดโซ่อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ติดเนาะอาจจะเป็นความสามารถของสักตัวหนึ่งที่มันไม่สนดีบัฟแดงนะครับครับติดไหมติดนะเมื่อกี้ทำไมไม่ติดโอเคติดแล้วนะฮะงงหรือว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ข้างหลังน่าจะห้อยเป็นอาริมะนะน่าจะห้อยเป็นอาริมะแดงนะครับมันก็เลยไม่ติดเนาะเดี๋ยวเราจะลองใช้สกิลดูนะครับก็จะไม่ติดเห็นไหมไม่โดดแล้วอารายาโตะคือมันมีประโยชน์แค่นี้แหละครับสำหรับตัวนิชิกิก็คือใบเนาะเวลาเล่นเนี่ยเราก็เลือกที่จะใบถ้าสมมติใช่ไหมโนโรติดหลุมดำเนี่ยเราก็เลือกที่จะสามารถใบตัวของฮิเดะได้นะครับเพราะถ้าเราใบฮิเดะเนี่ยฮิเดะก็จะไม่มีทำให้เพื่อนตีซ้ำเนาะพอเพื่อนไม่ได้ตีซ้ำเนี่ยทีมก็จะดาเมจขาดไปเยอะนะครับส่วนโนโรมันติดหลุมดำอยู่แล้วเราก็ปล่อยมันไปอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะโนโรความสามารถมันเนี่ยเด่นๆก็มือคีย์ขออภัยคือมีเรื่องของแคปเลือดนะครับซึ่งมันไม่ได้ขนาดนั้นมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นสำหรับแคปเลือดของโนโรประมาณนี้นะครับผมสำหรับทีมนะขออภัยด้วยไม่สามารถอัดแบบ RTA ได้นะเพราะว่าไม่มีคนแล้วก็หมดเวลาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปเจอกันหน้าสรุปครับผมก็มาสรุปกันอีกครั้งนะฮะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงตัวมันแล้วเพราะเราอย่างที่เห็นเนาะเกลือไปแล้วนะครับ800ไม่ 3S นี่เกลือมากนะแล้วก็ตัวมันเนี่ยง่ายๆเลยนะครับถ้าบ้านต่ำกว่า 1.45 นะครับแล้วก็ตัวห้อยไม่ได้ขาดเนาะเขาเรียกว่าอะไรถ้าตัวห้อยไม่ได้ขาดแล้วก็ถ้าบ้านต่ำกว่า 1.45 นะครับไม่ต้องสุ่มครับเปลืองเก็บไปทำฮินามิ 3S ดีกว่านะครับพูดถึงเนาะไม่ได้พาดพิงใครแต่ว่า
ถ้าเทียบกันนะฮินามิเก่งกว่าเยอะมาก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 แบบมากๆครับอันนี้เขาไม่ผิดเนาะเขาพูดถูกว่าฮินามิเก่งมากนะครับตัวใหม่ค่อนข้างที่จะอึดนะครับแต่ว่าถ้าบ้านมันห่างกันเยอะเนาะถ้าผมมองว่าถ้าบ้านมันห่างกันเยอะเนี่ยถ้าเจอ RO กับ CCG ตบเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะยืนไหวไหมนะครับแต่ถ้าส่วนตัวคิดว่าถ้ามันมาพร้อม1ปีเนี่ยถ้า1 ปีมันมาด้วยเนี่ยน่าจะยืนสู้กับ RO กับ CCG ไหวนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เรารู้กันถ้าพลังห่างกันเยอะเกินไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่สู้ยากนะครับจะมีแค่แท็กเดียวเลยที่พลังห่างกันเยอะแล้วยังพอแบบพลิกได้ก็คือไม่มีองค์กรเนาะไม่มีองค์กรนี่มันเก่งเกินเบอร์นะครับแท็กอื่นเนี่ยถ้าพลังห่างกันเยอะมากเนี่ยโอกาสที่จะพลิกได้เนี่ยน้อยมากนะครับถ้าเราไม่ได้เล่นคอมอึดนึกออกไหมถ้าเราไม่ได้เล่นคอมอึดเล่นคอมสวนเนี่ยโอกาสที่จะชนะกลับมาพลิกกลับมาชนะน้อยมากนะครับก็ส่วนตัวก็ให้ประมาณนี้แล้วกันก็คือบ้านต่ำกว่า 1.45 หรือถ้าไม่ได้ขาดแคลนตัวห้อยไม่ต้องเปิดครับแต่ถ้าใครอยากหาทรัพยากรนะครับต่อให้บ้านต่ำกว่า 1.45 แต่ถ้าแบบลื่นรั้นจริงๆอยากหาหนังสือพิมพ์จริงๆก็ได้ครับแต่ถ้าใครบ้าน 1.45 ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะให้เปิดหาเพราะว่าตัวมัน CP เยอะเนาะแล้วเราเนี่ยเวลาเราห้อยเนี่ยเราใช้ตัวห้อยทั้งหมดจริงๆเราใช้ทั้งหมด15ตัวนึกออกไหมเพราะว่าเรามีตีกิจ3มีตีฐานที่มีตัวห้อยอีกแต่ว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะครับไม่เพราะว่าเราไม่ได้เล่นกับมือด้วยเราไม่เห็นด้วยตานะครับแล้วก็ง่ายๆเลยครับตกงานครับอยู่ได้แป๊บเดียวตกงานแน่นอนครับให้นิมิมาก็คือเตรียมตัวบินคาเนกิ1 ปีโทกะ1 ปีมาบินนะครับไม่มีที่ให้อยู่สำหรับใครที่อวยนิชิกิก็ขออภัยนะครับแต่ว่าตัวมันตามสภาพครับกากหมามากครับบอกตามตรง เสียแรงที่สุ่ม 3S นะครับแต่ว่าวิลเลียมเขาจะทำ 3S ทุกตัวอยู่แล้วเนาะก็เรื่องของเขานะฮะเราก็มีหน้าที่มารีวิวให้ทุกคนเห็นตามความเป็นจริงก็คือไม่คุ้มที่จะลงทุนนะครับแต่ถ้าใครต้องการหาเนาะไม่คุ้มที่จะลงทุนก็คือไม่คุ้มที่จะปั้นเฉยๆแต่ถ้าใครต้องการที่จะหาหนังสือพิมพ์เป็นหลักตัวละครเป็นของแถมอันนี้คุ้มนะครับประมาณนี้เนาะก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าของคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ